ที่คุณคิดว่าน้องหมาดีใจสุดๆเมื่อกลับบ้านอาจไม่ใช่แค่ความสุขสัตวแพทย์เตือนพฤติกรรมตื่นเต้นเกินเหตุจนปัสสาวะเล็ดหรือเห่าหอนไม่หยุดอาจเป็นสัญญาณของความเครียดจากการพลัดพรากที่เจ้าของมักเข้าใจผิดมาตลอดงานวิจัยชี้สุนัขมองเจ้าของเป็นพื้นที่ปลอดภัยแต่ความตื่นเต้นรุนแรงเกินไปคือการปลดปล่อยความกังวลเผยวิธีบอกลาและทักทายอย่างถูกวิธีที่จะช่วยให้น้องหมาของคุณมีความสุขและสุขอาภีขึ้นจริงๆแล้วคุณเคยเจอปัญหานี้กับน้องหมาที่บ้านไหมคะ